ในที่สุดสุทธิดาก็ตกที่นั่งเดียวกับศรีรัตน์เมื่อก่อนหน้านี้แหล่งข่าวภายในราชสำนักของสุทธิดาที่เอ็งเกิลเบิร์กบอกว่าชั้น7หรือชั้นบนสุดของโรงแรมวอลเดกถูกเช่าเหมาชั้นให้สุทธิดาและคนรับใช้คนสนิทและหลังข่าวก็ยังบอกอีกว่าสุทธิดานั้นใจดีกับเจ้าหน้าที่ของเธอและเป็นมิตรกับผู้คนที่เธอพบเห็นที่เอ็งเกิลเบิร์กวชิราลงกรณ์ไม่เคยพยายามจะปกปิดพฤติกรรมแม้แต่น้อยเขาพกฮาเร็มของเขามาด้วยและก็ยึดครองชั้น7ของโรงแรมจนหมดในวันทั่วๆไปเวลาวชิราลงกรณ์มาอยู่ที่โรงแรมเบลเดกเขาจะตื่นนอนประมาณ4 โมงเย็นมากินข้าวกับสุทธิดาเขาตื่น4 โมงเย็นกินข้าวด้วยกันแล้วก็ไล่สุทธิดาไปที่อื่นหลังจากกินข้าวเสร็จสุทธิดาถูกขับออกจากชั้น7เพื่อที่วชิราลงกรณ์จะได้เสพสุขกับฮาเร็มของเขาระหว่างนั้นสุทธิดาก็จะมาอยู่กับบรรดาเจ้าหน้าที่ที่ชั้นล่างเขาไม่ค่อยจะอยู่กับพระราชินีนักเขาชอบอยู่ที่ชั้น7กับสาวๆของเขาขณะที่พระราชินีจะไปทำอย่างอื่นอยู่ที่ชั้นล่างพร้อมกับเจ้าหน้าที่ของเธอหลังจากนั้นกลางดึกประมาณตี 2 ตี 3วชิราลงกรณ์ถึงจะเรียกสุทธิดาขึ้นมาเจออีกครั้งกินข้าวด้วยกัน1 มื้อแล้วก็แยกย้ายไปนอนบางวันที่วชิราลงกรณ์นึกอยากออกไปปั่นจักรยานหรือเล่นสกีเขาก็จะตื่นเช้าขึ้นหน่อยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมางานอดิเรกใหม่ขององค์วชิราลงกรณ์ที่มาแทนที่การขับเครื่องบินนั่นก็คือการปั่นจักรยานเวลาที่วชิราลงกรณ์มาที่เอ็งเกิลเบิร์กเขานำพาบรรยากาศแห่งความกลัวมาด้วยเขาขึ้นชื่อในเรื่องของความโหดร้ายกับใครก็ตามที่ทำให้เขาไม่พอใจและลูกสมุนเขาก็จะพร้อมที่จะเฆี่ยนตีหรือทรมานเจ้าหน้าที่ที่ทางวังในเรื่องความผิดแม้เพียงเล็กน้อยวชิราลงกรณ์มีเครือข่ายกาคาบข่าวอยู่ในหมู่ข้าราชบริพารที่รับใช้สุทธิดาในเอ็งเกิลเบิร์กพวกเขาคอยคาบข่าวไปแจ้งวชิราลงกรณ์เสมอว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างที่นั่นหนึ่งในเรื่องประหลาดของการเป็นสมาชิกราชวงศ์ไทยคือคุณแทบไม่เคยได้อยู่คนเดียวเลยตั้งแต่ตื่นไปจนถึงเวลานอนที่โรงแรมเบลเดกนอกจากข่าวของเหล่าข้าราชบริพารแล้วก็ยังมีอดีตสมาชิกฮาเร็มแหล่งข่าวให้การว่าเป็นที่รู้กันในหมู่ข้าราชบริพารของสุทธิดาในเอ็งเกิลเบิร์กว่าพ่อของเด็กคนนั้นคือวชิราลงกรณ์ซึ่งแม่ของเด็กนั้นถูกส่งมาที่โรงแรมเบลเดกหลังจากที่ตั้งท้องแหล่งข่าวหนึ่งยังบอกอีกว่าคำอธิบายของทางการบอกว่าเธอตั้งท้องกับทหารคนหนึ่งแต่ทุกคนว่าวชิราลงกรณ์เป็นพ่อของเด็กคนนั้นเองและที่ทราบมาก็คือเด็กชายคนนั้นไม่ได้รับการดูแลเป็นพิเศษอะไรและเวลาที่เขามาพักที่โรงแรมวชิราลงกรณ์ก็ไม่ได้ออกตัวว่าพิศวาสอะไรเด็กคนนี้เป็นพิเศษแหล่งข่าวที่รู้เรื่องนี้โดยตรงยังบอกอีกว่าวชิราลงกรณ์นั้นเคยทำมันเมื่อตอนประมาณช่วงปี 2533 หลังจากที่มีลูกกับยุวธิดาเป็นคนที่5แต่ทว่าเขาก็ผ่าตัดแก้มันในช่วงทศวรรษถัดมาเพื่อที่จะมีลูกกับศรีรัตน์เมื่อพิจารณาจากไลฟ์สไตล์ของเขาแล้วก็มีคนคาดการณ์ว่าวชิราลงกรณ์น่าจะมีลูกลับๆอยู่อีกหลายคนความลับนี้ส่งผลต่อความไม่แน่นอนของการสืบสันตติวงศ์สุทธิดาถูกจับตามองอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าเธอจะทำอะไรหรือไปที่ไหนวชิราลงกรณ์จะรับรู้ความเคลื่อนไหวเสมอดังนั้นเรียกได้ว่าเธอถูกจำกัดชีวิตอยู่แต่ในโรงแรมเป็นนักโทษที่อยู่ในคุกแสนสวยและเมื่อใดก็ตามที่เธอเริ่มสนิทกับใครมากเกินไปพวกเขาเหล่านั้นก็จะยิ่งเสี่ยงที่จะถูกลงโทษสุดท้าย
เธอก็ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวเหลือเกินเดียวที่เธอมีตอนนี้ก็คือตำแหน่งพระราชินีวชิราลงกรณ์ยังหย่ากับเธอไม่ได้เพราะจะนำพาความละอายมาสู่เขาแถมจะยังพาราชวงศ์เข้าสู่ข่าวอื้อฉาวครั้งใหม่สุทธิดาต้องพยายามอย่างมากที่จะรักษาความมั่นคงปลอดภัยให้ตัวเองและเจ้าหน้าที่ของเธอรวมถึงต้องคอยเตะสกัดก้อยผู้ซึ่งเป็นคู่แข่งที่ทะเยอทะยานจะขึ้นมาตำแหน่งราชินีแทนเธอให้ได้เพียงแค่3 เดือนหลังจากที่วชิราลงกรณ์แต่งงานกับสุทธิดาเขาก็หักหน้าเธอต่อสาธารณชนอย่างรุนแรงด้วยการแต่งตั้งก้อยขึ้นสู่ตำแหน่งสนมพิเศษเจ้าคุณพระอย่างเป็นทางการในวันเกิดของเขาเองเมื่อ28 กรกฎาคม 2562 สุทธิดาต้องเข้าร่วมพิธีแต่งตั้งนี้โดยทำอะไรไม่ได้นอกจากนั่งและมองก้อยหมอบคลานเข้ามากราบเท้าวชิราลงกรณ์ในพิธีการที่เขามีทั้งภรรยามีนางสนมคนโปรดและมีสาวๆในฮาเร็มอีกนับ10 คนนั้นนำมาซึ่งการแข่งขันและความขัดแย้งจนแม้แต่ลูกสาวของวชิราลงกรณ์ทั้งพัชรกิตยาภาและสิริวัลย์ นวรีก็เข้าร่วมดราม่านี้ด้วยในช่วงที่เขากลับกรุงเทพเมื่อเดือนตุลาคม 2562 ความตึงเครียดก็เกิดระเบิดขึ้นหลังจากการถกเถียงต่อสู้รุนแรงในวังวชิราลงกรณ์ก็ปลดสินีนาถออกจากตำแหน่งถอดฐานันดรศักดิ์ยศทหารทั้งหมดเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุกชั้นตราและสั่งจำคุกเธอไว้ที่ทัณฑสถานหญิงกลางที่แขวงลาดยาวเขตจตุจักรในพระบรมราชโองการประกาศปลดนั้นกล่าวหาเธอไว้ว่าทะเยอทะยานมักใหญ่ไฟสูงขาดความกตัญญูไม่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณความขัดแย้งครั้งนี้ลามไปทำให้เธอต้องเลื่อนพิธีพยุหญาตราทางชลมารซึ่งนายวิษณุ เครืองามรองนายกรัฐมนตรีพยายามออกมาแก้ต่างว่าเป็นปัญหาจากน้ำทะเลหนุนสูงประมาณกลางปีก่อนแหล่งข่าวทางวังเริ่มแง้มออกมาว่าวชิราลงกรณ์กำลังจะให้อภัยก้อยและเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาก็ได้มีจดหมายส่องเล็กๆปีว่อนชัชวาล พงษ์พันธ์ในซองจดหมายนั้นแนบเมมโมรี่การ์ดที่บันทึกรูปกว่า 1,443 รูปจากมือถือไอโฟน3 เครื่องที่ก้อยเคยใช้ในช่วงปี 2555 ถึง 2557 รูปส่วนมากนั้นเป็นรูปว่าวิวติดเกรดสำหรับแหล่งที่มาว่าใครส่งมานั้นจะเป็นปริศนาแต่เป็นไปได้อย่างสูงว่ารูปพวกนี้หลุดออกมาและพยายามเผยแพร่โดยศัตรูของก้อยที่ต้องการทำลายการกอบกู้ชื่อเสียงของเธอแต่ในที่สุดก้อยก็ถูกปล่อยตัวเมื่อปลายเดือนสิงหาคมและถูกส่งเครื่องบินไปบาวาเรียทันทีโดยเครื่องบินโบอิ้ง737ส่วนตัวของวชิราลงกรณ์เองเขาถึงกับแต่งตัวครอปท็อปไปรับก้อยถึงสนามบินด้วยตัวเองอีกด้วยคู่แข่งของสุทธิดาคืนสนามแล้วหลังจากที่ใช้เวลาในช่วงล็อกดาวน์เนื่องจากการระบาดของโคโรนาไวรัสอยู่ที่โรงแรมแกรนด์โฮเทลโซนเนนไบเคิลและโรงแรมวาลเด็กแล้วนอกเหนือจากทริปกลับไทยสั้นๆไม่กี่ทริปในช่วงปีในที่สุดวชิราลงกรณ์สุทธิดาก้อยนางสนมและข้าราชบริพารทั้งหลายในยุโรปก็ต้องเดินทางกลับไทยในระยะยาวขึ้นเมื่อประมาณเดือนตุลาคมปีที่แล้วความตึงเครียดจริงดีจริงเด่นกลับมาอีกครั้งเมื่อสุทธิดากับสินีนาถพร้อมด้วยนางบำเรอในฮาเร็มต้องมาอยู่ในที่เดียวกันเป็นเวลาหลายเดือนและสถานการณ์ก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยแม้ว่าวชิราลงกรณ์จะออกงานกรณียกิจต่างๆพร้อมด้วยทั้ง2 คนแต่กลับดูน่ากระอักกระอ่วนมากกว่า
สุทธิดางั้นงดออกสื่อสาธารณชนเป็นเวลาหลายเดือนตั้งแต่ช่วงธันวาคมจนถึงกุมภาพันธ์ซึ่งสร้างความกังวลถึงกับความปลอดภัยของเธอแหล่งข่าวระดับสูงในวังบอกว่าวชิราลงกรณ์กำลังวางแผนจะอวยยศให้ก้อยได้เป็นราชินีเทียบเท่าสุทธิดาซึ่งจะเป็นการรื้อฟื้นวัฒนธรรมการแต่งตั้งหลายเมียของกษัตริย์ไทยในอดีตที่หายไปหลังจากสิ้นรัชกาลที่ 6การกลับมาอีกครั้งแผนของเขาถูกค้านอย่างรุนแรงจากลูกสาวของเขาเองผู้ซึ่งรู้ว่าลำดับชั้นในราชวงศ์ของพวกเธอจะถูกแซงถ้าหากก้อยถูกยกขึ้นมาเป็นพระราชินีแน่นอนว่าวชิราลงกรณ์ก็ยังไม่กล้าพอที่จะดำเนินการตามแผนนี้แต่ว่าสัญญาณความไม่ปกติและไม่ลงรอยกันในรั้ววังยังมีให้เห็นอย่างต่อเนื่องวชิราลงกรณ์ได้เผยแพร่รูปวาดประหลาดบนกระดาษโน้ตที่มีตาราชวงศ์คู่ของเขากับก้อยในรูปแสดงตัวเขาเองใช้ชีวิตคู่ยิ่งสามีภรรยาร่วมกันกับก้อยอย่างหวานชื่นและไม่มีวี่แววของสุทธิดาในรูปนั้นเลยเมื่อเดือนมีนาคมผ่าน Facebook Royal World Thailand รายงานว่ามีคำสั่งห้ามพระสงฆ์นิกรที่เข้าเฝ้าหรือรับเสด็จระหว่างที่เขาออกงานชูรูปภาพรูปเขาคู่กับพระราชินีรวมถึงห้ามถือป้ายไฟ LED เรารักพระราชินีด้วยป้าย LED นี้เป็นที่นิยมในหมู่คนรักเจ้าในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาแต่เหมือนก้อยจะไม่พอใจที่ตัวเองไม่อยู่ในป้ายไฟหรือสโลแกนเชียร์ของแฟนคลับราชวงศ์พวกนี้ก็เลยสั่งห้ามไปให้หมดเลยที่2 ชั้นบนสุดของโรงแรมเบลเดกรวมถึงพื้นที่ส่วนใหญ่ของโรงแรมหรูยังถูกจองไว้ให้สุทธิดาและข้าราชบริพารของเธอไปตลอดปีและถึงแม้ว่าชีวิตของเธอส่วนใหญ่ที่นั่นจะดูหม่นหมองขาดไร้ซึ่งเสรีภาพและต้องอยู่กับความกลัวความเกรี้ยวกราดของวชิราลงกรณ์อยู่ตลอดเวลาแต่ว่ามันก็น่าจะดีกว่าอยู่ในศึกสงครามภายในและความสิ้นหวังในกรุงเทพในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้ภูเขาแห่งนางสวรรค์นั้นอาจจะได้